ที่เสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่ามีเรืออยู่ลำนึงเนี่ยมีคนหนุ่มมีคนแก่มีคนเด็กเนี่ยให้คนหนุ่มเสียสละกระโดดลงจากเรือไปก่อนมึงว่าไงวะมังกี้ดีครับได้กล่าวไว้ว่าถ้ามีตะแกกับทารกติดอยู่บนเกาะที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายส่วนเจ้าอยู่บนเรือที่นั่งได้มี2 คนจะทำยังไงยอมลงจากเรือเพื่อให้ทั้งสองได้รอดครับพิถนัดเลยเจ้าโง่เอ้ยยังไงตาแกมันก็อยู่ได้อีกไม่นานทิ้งให้ตายไปเลยพวกเจ้าเข้ามาเป็นทหารเรือเพื่อปกป้องอะไรกันแน่ที่ต้องปกป้องคืออนาคตของผู้คนไม่ใช่หรือไงพวกเจ้ามีอนาคตมากกว่าตาแก่ใกล้ตายตั้งหลายเท่าจงพาเด็กทารกขึ้นเรือแล้วรอดชีวิตไปด้วยกันซะ